สวัสดีครับสวัสดีวันที่5ธันวาคม2561วันนี้จะมาคุยเรื่องจะมาทำคลิปเรื่องสูบครับสูบตะเกียงเจ้าพายุเนี่ยสูบตะเกียงเจ้าพายุเนี่ยมันจะมีว่าเนี่ยเวลาเราสูบแล้วมันไม่กินลมอย่างนี้ต่อให้แบบเราเอาออกมาแล้วใส่แอลกอฮอล์เข้าไปก็แล้วนวดแอลกอฮอล์เมื่อยางสูบมันขยายตัวใส่เข้าไปก็สูบแต่มันก็ยังไม่กินลมอะครับภายในถังอะมันยังไม่กินลมอีกคราวนี้เนี่ยผมจะมาบอกเรื่องสูบเนี่ยมันมี2อย่างครับเนี่ยครับมันเป็นทองเหลืองเหมือนกันเห็นไหมครับแต่มันเป็นก้านเล็กกับก้านใหญ่เนี่ยขนาดแตกต่างเห็นไหมครับเราก็หาสูบก้านใหญ่ตัวนี้มาเลยแล้วก็ใส่หนังสูบปกติเลยครับแล้วก็ใส่แอลกอฮอล์เข้าไปนวดเหมือนเดิมครับปกติเลยนวดเหมือนเดิมปกติแล้วก็ใส่เข้าไปคราวนี้สูบครับรับรองว่าเนี่ยเห็นไหมครับแค่นี้ก็สู้มือแล้วยังไม่ทันได้สูบเลยนี่ครับใช้ได้ผลแน่นอนครับแต่ว่าไอ้สูบอันใหญ่อย่างเงี้ยมันจะราคาสูงกว่าเพราะโดยทั่วไปสูบที่มากับตะเกียงสมัยก่อนเขาจะใช้อันเล็กเพราะว่าข้อหนึ่งราคาถูกกว่าด้วยแต่ว่ากระบอกสูบเนี่ยมันเท่ากันหมดแหละครับเพราะด้วยจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราเลื่อนฝาเนี่ยเอามาเงี้ยเลื่อนฝาดูเนี่ยเราจะรู้เห็นไหมครับมันพอดีอันนี้ก็เหมือนกันเลื่อนฝาดูมันก็จะพอดีแต่ว่าประสบการณ์ตรงที่ผมทำตะเกียงเนี่ยไอ้สูบตัวใหญ่เนี่ยแก้ปัญหาเรื่องสูบไม่กินลมเนี่ยจบ100%ครับแน่นอนรับรองได้แล้วปัญหาการแก้ปัญหาเรื่องสูบไม่กินลมในตะเกียงเจ้าพายุจะหมดไปทันทีครับเพียงแต่ว่าต้องเสียสตังค์เพิ่มนิดนึงรับรองว่าปัญหาที่เกิดกับตะเกียงเจ้าพายุของท่านก็จะหมดไปอย่างแน่นอนแบ่งปันเพื่อนๆผู้เริ่มใช้ตะเกียงเจ้าพายุครับเพราะว่าบางทีก็อยู่ไกลช่างเนาะค่อยๆดูศึกษาก็แก้ไขไปก็ฝึกฝนนะครับก็จะแก้ไขตะเกียงเจ้าพายุได้แบ่งปันนะครับขอบคุณมากครับที่ติดตามคลิปจนจบ